สวัสดีครับวันนี้เอาใจสายกฎแรงดึงดูดครับในการใช้กฎแรงดึงดูดทุกสิ่งอับราฮัมฮิกซึ่งก็จะทำให้คุณเข้าใจได้มากขึ้นถึงจิตวิญญาณว่าเราจะดึงดูดทุกอย่างที่เราต้องการได้อย่างไรซึ่งแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบอับราฮัมฮิกนะครับก็จะรู้ดีว่าท่านเป็นคนที่โด่งดังมากๆในเรื่องของจิตวิญญาณและกฎแรงดึงดูดเรามาฟังกันเลยครับข้อ1ใช้กฎ17วินาทีในการดึงดูดทุกอย่างที่คุณต้องการกฎแรงดึงดูดจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อคุณคงสภาวะความคิดอย่างมีอารมณ์ร่วมอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับการโฟกัสความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบไม่มีอะไรมาแทรกแซงความคิดนั้นยกตัวอย่างเช่นโฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆเพียงสิ่งเดียวโดยไม่มีความกลัวกังวลสงสัยมาแทรกแซงนะครับจนคุณรู้สึก